ไหนกันเนี่ย We are lost. We are lost. ไปเกาะ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ประมาณกี่โมงอะ7:30คือที่เช้าไม่ใช่อะไรเพราะว่าเราไปเสิร์ชข้อมูลมาเขาบอกว่าตอนบ่ายหมูจะหลับ เราไม่อยากไปแล้วเห็นน้องหลับเราก็เลยจะไปเช้า นี่เราไปเที่ยวไหนบ้างครับ ไปเกาะหมูแล้วก็ไปเกาะแตนจ้า และสำหรับคืนนี้นะคะเราเลือกพักกันที่ Ritz-Carlton สมุยค่ะห้องพักมันดีมากคือมันสะอาดแล้วมันก็แบบเนียบทุกอย่างคือมันสบายมากๆเราชอบมากโดยเฉพาะนะคะทุกคนแบบเซอร์วิสของที่นี่ก็คือมี10ให้10มี100ให้100คือพนักงานทุกคนนะทรีตแบบเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคอยทำไถ่ว่านี่โอเคไหมคะดีไหมคะแนะนำแต่แบบสิ่งดีๆให้เราคือถ้าไม่ติดว่าแบบหยุดยาวมีแค่นี้นะฉันนอนต่ออีกคืนแน่นอนยังไงก็ตามนะคะต้องขอบคุณ Ritz-Carlton สมุยค่ะไปไหนอะทำอะไรอะหนอเมื่อกี้ให้ด้วยนะ
มุยในครั้งนี้นะคะสะดวกสบายมากๆเพราะว่าเราได้ใช้บริการของไทยเรนท์อาคารนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่ารถของเขาเนี่ยทั้งใหญ่ใหม่แล้วก็สะดวกสบายมากๆเนาะเพราะว่าแบบลงจากสนามบินปุ๊บอะก็คือรับรถได้เลยที่สำคัญตอนนี้ราคาถูกมาก เท่าไหร่นะเริ่ม ต้ ต้น นแค่399 บาทต่อวันคือคุ้มมากทุกคน 399 บาทต่อวันนี่คือราคาเริ่มต้นนะเพราะว่าเราเนี่ยใช้โค้ดลดสำหรับใครที่อยากได้ราคาน่ารักแบบนี้เนี่ยต้องใช้โค้ดลดราคาของไทยเลนราคาตอนนี้เขาแจกโค้ดกันอยู่ก็คือ DSEPT 20ถ้าคุณบุ๊กิ้งกับไทยเลนราคาภายในกันยายนนี้เนี่ยโดยใช้โค้ดที่พูดไปในตอนแรกเนี่ยคุณจะสามารถใช้รถของไทยเลนราคาได้ถึง30 พฤศจิกายน 2020คือยาวๆเลยเนาะแบบ ใช่ คุ้มมากจริงๆก็คือถ้าสมมติใครมีแผนที่จะเที่ยวจนแบบไปปลายปีอะไรอย่างเงี้ยบุ๊กิ้งกับไทยเลนราคาไว้ก่อนเพราะยังไงเนี่ยเหมือนกับเราจองส่วนลดไว้แล้วเราก็จะได้เที่ยวแบบสะดวกประหยัดราคาสบายกระเป๋าอะไรประมาณนี้